ก็วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเป็นฟูดสกูชี่แท็กนะคะเป็นแท็กที่คิดขึ้นเองนะคะข้อที่1นะคะสกูชี่ที่เป็นขนมปังของเราก็เริ่มมาเป็นซิกแพคนะคะถ้ามันสว่างยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะสว่างเกินไปก็ต้องขอโทษด้วยเนาะต่อไปนะคะจะเป็นสกูชี่ที่เป็นไอศครีมนะคะก็จะเป็นนี่เลยต่อไปนะคะก็จะเป็นสกูชี่ที่มีสีเหมือนขนมปังนะคะแล้วก็เลือกมาเป็นตัวนี้เลยเป็นโดนัทนะคะผิดข้างหลังนะคะมันเหมือนขนมปังก็ต่อไปเป็นสกูชี่สีเขียวที่เป็นขนมนะคะก็เราเลือกมาเป็นนี้เป็นมาการองนะคะโอเคใครไปทำตามก็อย่าลืมให้ CR เป็นเราด้วยนะคะ It Little Everything นะคะก็สำหรับคลิปนี้ไปละค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ